MasterChef Thailand Presented by ผลิตภัณฑ์อาหาร CP ร่วมสนับสนุนโดย มาลุก ผลิตภัณฑ์อาหาร CP กินแก้มมังกรเลย อุปกรณ์ทำอาหาร เนี่ยเดี๋ยวนี้อร่อยเปล่ามาให้พ่อดูนี่หนู ทิวลี่ก๊าซหุงต้มปตท โด อาริสตันเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัว เอ้าไปแกล้งแมวทำไมล่ะลูก มา ไปแกล้งมันทำไม แล้วที่เหลือกันอยู่แค่12 คน แน่นะเฮ้ยดูแล้วแกล้งแมวนั่น เราเดินทางมา เรื่องปกติ ทางแล้วนะ เราหวังจะเห็นพัฒนาการของพวกคุณมากกว่านี้ อ่ะอ่ะอ่ะ เวลานี้รอบนี้